การรัฐประหารปี57ครบ10 ปีแน่นอนที่สุดคุณยิ่งลักษณ์เขาต้องพูดถึงนะครับแต่ผมบอกท่านก่อนนะครับคุณยิ่งลักษณ์นี่เขาก็มีสไตล์การต่อสู้ของเขาอีกแบบหนึ่งนะอย่าเอาสไตล์ความคิดเราไปจับคุณยิ่งลักษณ์นะมันคนละแนวทางกันท่านเป็นสุภาพสตรีแล้วท่านรักษากระบวนการท่าพินารีพิฆาตของท่านเนี่ย แบบหยิกหยอกหยิกเจ็บท่านไม่ได้พูดเรื่อง10 ปีของการรัฐประหารปี57เท่านั้นนะแต่ท่านฝังใจกับการต่อสู้เรื่องการรัฐประหารตั้งแต่พี่ชายท่านโดนรัฐประหารมาเมื่อปี49ดังนั้นเมื่อปี59เนี่ยนี่ผมให้ท่านดูจะได้รู้ว่าไม่ใช่ว่าท่านพูดเฉพาะเรื่องการรัฐประหารปี57เท่านั้นในการรัฐประหารปี49ที่ท่านทักษิณถูกยึดอำนาจรัฐประหารนั้นก็เป็นความเจ็บปวดอย่างหนึ่งแล้ววันนี้เนี่ยมันสถานการณ์มันตีกลับมาด้วยยุทธวิธีทำให้ท่านทักษิณกลับมาได้แล้วเข้ามายึดครองอำนาจได้ไอ้ยุทธก็ถอยไปทั้งที่มันนี่เห็นหน้าอย่าว่าจะเห็นหน้าทักษิณเลยได้ยินชื่อทักษิณมันยังรับไม่ไหวไอ้นี่นะครับคุณยิ่งลักษณ์บอกครบรอบ10 ปีรัฐประหารการรัฐประหารแต่ละครั้งทำให้ขาดโอกาสในการที่ประเทศจะยืนอยู่ในเวทีโลกอย่างสง่างามขาดการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนจากนานาอารยประเทศรวมถึงสิทธิเสรีภาพของคนไทยก็ถูกลิดรอนซึ่งก็ได้แต่หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกละขอให้ดิฉันเป็นผู้รับเคราะห์คนสุดท้ายจากเหตุการณ์รัฐประหารยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่พูดเมื่อวันที่19 กันยา 2559ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าท่านก็รักษาทิศทางของท่านอย่างนี้แหละทีนี้มาปีนี้ท่านรำลึกถึง10 ปีการรัฐประหารที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเองเป็นอย่างไรท่านก็พูดใน Facebook ของท่านนะครับ Facebook ของท่านนี่ก็คน6 ล้านกว่าคนนะสมาชิกที่ติดตามยากมากนะครับไม่ใช่ทำง่ายๆนะมีคนถึง6 ล้านกว่าคนท่านก็รักษาแนวทางการต่อสู้ของท่านอย่างเมื่อกี้นี้ผมอ่านให้ท่านแล้วผมว่าเจ็บเหมือนกันนะที่ท่านพูดน่ะพูดในปี59ซึ่งท่านก็โดนรัฐประหารแล้วพูดง่ายๆว่าเหตุการณ์49กับ57เนี่ยท่านเป็นผู้ครองพื้นที่ในการซดกับรัฐประหารอย่างนุ่มนวลในปีนี้ท่านก็บอกอีกนับเป็นเวลา10 ปีแล้วจากวันที่เกิดการรัฐประหารเมื่อ22 พฤษภาคม 2557จนมาถึงวันนี้เป็นเวลาที่ยาวนานแต่ดิฉันเริ่มมีความหวังค่ะก็คือการที่เห็นประเทศกลับคืนสู่หนทางแห่งประชาธิปไตยโดยจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เขียนโดยประชาชนเพื่อประชาชนซึ่งจะเป็นการเปิดทางให้ประเทศได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพพร้อมยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนไปพร้อมๆกันรอความหวังที่จะเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่นำพาประเทศไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะนี่เป็นความหวังของท่านเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี59อันนั้นยังไม่มีความหวังอะไรเลยเพราะไอ้ยุทธมันยึดต่ออีกใช่ไหมฮะแต่วันนี้อย่างที่ผมเรียนท่านแล้วว่าประชาธิปไตยนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งที่เหมือนเหล็ก
หุ้มรถถังแต่ว่ามันมีพลังมันมีความเหนียวแน่นในที่สุดไอ้คนขี่รถถังออกมาฉีกรัฐธรรมนูญก็ถอยกลับไปเพียงแต่ไม่สะใจแฟนคลับบางคนเท่านั้นเองแต่อย่างว่านะครับประชาชนไม่มีอะไรในมือเลยมือเปล่าๆมีแต่ความชอบธรรมมันต้องมียุทธวิธีที่จะเบียดขับไอ้พวกถือปืนพวกนี้ออกไปดังนั้นการวันนี้เราเห็นชัดเจนไอ้ยุทธมันได้ทิ้งผลร้ายนะครับต่างๆจากการรัฐประหารของมันอย่างน้อยที่สุดอันหนึ่งก็คือมันสร้างกติกาการเลือกตั้งสวที่บ้าๆบอๆถือใช้คำว่าบ้าๆบอๆได้เลยนะมันประหลาดมากอะประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกถ้าจะเลือกก็ต้องเสีย 2,500 บาทประชาชนไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบการลงคะแนนเพราะเขาเป็นความลับคุณห้ามไปเขานับคะแนนคุณไม่เกี่ยวคน65 ล้าน70 ล้านคนนี่ไม่เกี่ยวกับไอ้เลือกสวเลยครับแต่มันทำขึ้นมาเพื่อที่จะอ้างความชอบธรรมในการที่มันจะยึดอำนาจตั้งแต่ปี57แล้วทำยุทธศาสตร์20 ปีมันเขียนการแก้รัฐธรรมนูญก็ยากที่สุดนะครับเกือบจะแก้ไม่ได้เลยต้องทำประชามติถึง3 ครั้งสอบถามไอ้ศาลรัฐธรรมนูญแล้วมันก็พูดออกมาทำนองนั้นเสร็จแล้วสวเนี่ยมันก็จะให้คนหัวเก่าพวกคนอนุรักษ์นิยมเนี่ยเข้ามานั่นก็คือมันจะใช้เครือข่ายของระบบราชการนั่นแหละที่มีการจัดตั้งอยู่แล้วโดยเฉพาะทหารตำรวจเข้ามาดังนั้นถ้าประชาชนไม่สมัครสมานสามัคคีกันนี่ไม่มีทางเลยครับผมถึงบอกว่าแดงกับส้มอย่าแตกกันวันนี้มีทั้งแดงทั้งส้มครับที่ลงไปสมัครแต่ฟังคำผมไว้ครับอะไรช่วยกันได้ให้ช่วยกันขอให้ความคิดใหม่เข้ามาวันนี้3 วัน 4 วันแล้วเนี่ยนะครับคนสมัครอยู่ 20,000 กว่าไม่พอครับผมบอกท่านนะฮะยังไม่มีโอกาสชนะยังไม่มีหลักประกันมาดูอารมณ์ความรู้สึกของคนเขียนการ์ตูนที่เปรียบเทียบการเลือกตั้งไอ้ระบบการเลือกตั้งสวบ้าบอที่ไอ้ยุทธมันสร้างไว้ที่เราก็ต้องไปบ้ากับมันเนี่ยนะฮะเหมือนต้นไม้ที่มีหนามเต็มไปหมดยิ่งกว่าต้นงิ้วอีกแล้วคนจะต้องปีนขึ้นไปเอาไข่ บนยอดไม้นั้นนี่คือการเลือกตั้งสวท่านก็เห็นแล้วนะครับไอ้คนเป็นเผด็จการเนี่ยมันจะมีความจริงใจต่อประชาธิปไตยได้อย่างไงดังนั้นไอ้ระบบที่มันสร้างสรรค์ขึ้นมานั้นเพื่อรับใช้มันเท่านั้นครับรับใช้เจตนารมณ์ของมันเจตนารมณ์ประการที่1ก็คือไม่ให้พรรคการเมืองไม่ให้ฝ่ายประชาธิปไตยเดินเข้าสภาได้เจตนาที่2ก็คือเอาพวกกูเข้าสายทหารสายจัดตั้งดังนั้นประชาชนต้องช่วยกันดังนั้นวันนี้ในรูปผมจึงต้องพูดถึงคุณประแสงดร.ประแสงมงคลสิริเนี่ยเป็นด็อกเตอร์จริงๆนะฮะไม่ใช่ด็อกเตอร์กระจอกอย่างผมนะจบด็อกเตอร์ทางวิศวกรไฟฟ้าสิ่งแวดล้อมเนี่ยจากญี่ปุ่นจบปริญญาตรีวิศวะจากจุฬาเอางี้กันแล้วกันนะฮะแล้วเป็นอดีตสสจังหวัดอุทัยธานีวันที่เป็นสสก็ต้องหักด่านเจ้าพ่อใหญ่อย่างคุณเศรษฐาไม่ใช่ขอโทษคุณไทยเศรษฐ์คุณชาดาไทยเศรษฐ์แหมเศรษฐาไปได้ยังไงวะเนี่ยคุณชาดาไทยเศรษฐ์ซึ่งแกเป็น
เป็นเจ้าพ่อใหญ่อยู่แถวนั้นมานานแล้วแกได้รับเลือกตั้งครับ2 ครั้ง2 หรือ 3 ครั้งที่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะแล้วก็ธรรมดาครับใครไปประลองกำลังเรื่องนี้ในเขตพื้นที่ของเจ้าพ่อใหญ่ก็ถูกหมายหัวปรากฏว่าแกรอดชีวิตครับแต่หัวคะแนนเสียชีวิตจากการลอบสังหารแล้วนั่นก็เป็นคดีที่คุณประแสงนี่เป็นผู้เสียหายแจ้งความแล้วดำเนินคดีในเรื่องนี้นี่มันเกือบ20 ปีมาแล้วนะและที่สำคัญก็คือวงการเมืองเนี่ยครับมันก็อยู่ในแวดวงซึ่งมันไม่ใช่กงกรรมกงเกวียนแต่มันเป็นความจริงว่าบาปกรรมทั้งหลายที่มันสร้างขึ้นในวงการเมืองนั้นเนี่ยทำให้คนเนี่ยยังต้องจดจำเพราะคนเหล่านี้ยังมีชีวิตอยู่คุณประแสงก็แจ้งความนะครับเป็นเจ้าของเรื่องตำรวจในเวลานั้นชื่ออะไรรู้ไหมครับทวีสอดส่องที่เป็นรัฐมนตรีสำนักนายกวันเนี้ยแล้วมีลูกน้องชื่ออะไรรู้ไหมครับรู้สึกจะชื่อในร้อยเอกมั้งร้อยเอกหรือร้อยโทเนี่ยจรูญเกียรติซึ่งวันนี้เป็นผู้การพลตำรวจโทจรูญเกียรติเรื่องการทุจริตจะปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบในวงราชการเนี่ยก็สร้างผลงานเยอะแยะนะครับก็เป็นคนไปทำคดีเจ้าคุณชาดาไทยเศรษฐ์นี้เองวันนี้คุณประแสงลงสมัครสวนะครับเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าเนี่ยแต่ลงสมัครสวด้วยลงสมัครในเขตปทุมวันผมมานั่งคิดแกก็เป็นคนที่จังหวัดอุทัยทำไมมาลงปทุมวัน1อยู่กรุงเทพลงได้อยู่แล้ว2ในเขตปทุมวันนั้นคือเขตราชประสงค์เขตราชประสงค์นี่ก็คือคุณประแสงเป็นแกนนำนะครับเป็นแกนนำนปชเป็นผู้ประสานงานนปช17 จังหวัดภาคเหนือแล้วบุคลิกลักษณะที่ผมให้ท่านเห็นรูปเนี่ยอาจจะแปลกไปนะครับเพราะว่าคุณประแสงเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ทางนักวิชาการเลยนะจบปริญญาเอกจากญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่าท่านชอบของท่านแบบนั้นแหละท่านเป็นนักร้องด้วยนะบนเวทีนปชเสื้อแดงสัญลักษณ์ของท่านคือกระทะกับตะหลิว ผมก็ยังนึกในใจว่าเพื่อนผมคนนี้เป็นยังไงวะแล้วท่านต้องรู้เราจะได้รู้ประวัติไม่ใช่ประวัติของคุณประแสงเท่านั้นคนรุ่นใหม่ที่มาต่อสู้จะได้รู้ว่าการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยสู้กับเผด็จการเนี่ยมันคดเคี้ยวครับคนบางคนรู้นะครับว่าการรัฐประหารเมื่อปี49ที่ไอ้บังรัฐประหารนั่นน่ะนั่นแหละวังเขาสั่งทำไอ้เปรมเนี่ยเป็นคนทำเที่ยวตะเวนพูดเรื่องจ็อกกี้ไม่ใช่เจ้าของม้าเจ้าของคอกเป็นเจ้าของม้าคือพูดเป็นนัยยะที่ส่งสัญญาณว่าให้ทหารยึดอำนาจนี่คือวิธีการในประเทศไทยผมถึงบอกว่าวันนี้การสรุปสถานการณ์ในประเทศไทยที่มีการประชุมกันเนี่ยนะครับนักวิชาการเขาพูดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เนี่ยทำให้เรามองจับระบบความจริงอำนาจทางการเมืองในประเทศไทยคือระบบอำมาตย์หรือที่เราเรียกว่าระบบราชาธิปไตยเนี่ยเมื่อเราจับไม่ได้เราก็มองการเมืองไม่ชัดสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นดังนั้นเมื่อปี49การยึดอำนาจเนี่ย
นปชตอนนั้นตั้งเป็นนปกก่อนนะครับเป็นนปกก่อนท่านเห็นนะครับตอนนั้นยังไม่ใส่เสื้อแดงนะเสื้อเหลืองครับโพกผ้าเหลืองด้วยประเภทรอยัลลิสต์ต่อต้านไอ้บังทำนองแต่ว่าเรารู้กันไหมผมว่าเรารู้กันแต่ว่าถ้าจะชูประเด็นยุทธวิธีนี่จะชูประเด็นต้านเจ้าเลยนี่วันนั้นก็ยังไม่ได้วันนี้ก็ลำบากนะครับนี่ว่ากันจริงๆนะแต่ณวันนั้นเนี่ยแค่จะโชว์สียังต้องใช้สีของในหลวงรัชกาลที่9เห็นไหมฮะนี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่ผมไปค้นมาได้มีรูปคุณประแสงอยู่นั่นแหละเป็นผู้ประสานงาน17จังหวัดถ้าท่านเห็นคนข้างหน้านะครับหน้าตาคล้ายๆณัฐวุฒิอีกคนหนึ่งคล้ายๆจักรภพนะครับจักรภพเป็นแขตอนนั้นยังผอมอยู่นะครับยืนอยู่ทางขวามือนั่นน่ะเห็นไหมฮะดังนั้นนี่คือประวัติศาสตร์ของมันแต่หลังจากนั้นมาพอหลุดจากปี49มาแล้วล่ะแต่นี่เริ่มชัดแล้วการสังหารประชาชนการไล่ยิงประชาชนเปลี่ยนเป็นสีแดงกันแล้วนี่ก็เป็นรูปของคุณประแสงที่สนามหลวงแต่ที่แปลกใจคือถ่ายรูปคู่กับไม้ระยองครับซึ่งวันนี้เป็นนักผู้ต้องหา112ลี้ภัยแล้วนะครับแสดงว่าไม้นี่ก็แหมเป็นคนหนุ่มที่ร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันมาเนาะสิ่งที่ผมต้องเอาคุณประแสงเป็นสัญลักษณ์โดยเฉพาะเขาสมัครพอดีสมัครสวพอดีที่เขตปทุมวันเนี่ยนะฮะก็เพราะเป็นเสื้อแดงที่แสดงความคิดต่อต้านการรัฐประหารปี57อย่างชัดเจนที่สุดวันนี้ไปฝากความหวังอะไรกับแกนนำเสื้อแดงอย่างจตุพรไม่ได้เพราะจตุพรมาบอกการรัฐประหารครั้งนั้นเป็นการซูเอียกันที่ทักษิณบอกว่าเปิดทางให้อยุธทำรัฐประหารน้องสาวผมบอกโอ้โหอันนี้มันเลอะจริงๆดังนั้นอันนี้เรากวาดทิ้งไปซะผมเลยเอาคำพูดของใน Facebook คุณประแสงมาอ่านให้ท่านฟังเพื่อลำลึกถึงเหตุการณ์10 ปีของการรัฐประหารของอยุธนะฮะ22 พฤษภาคม 57แกนนำส่วนหนึ่งขอโทษแกนนำส่วนที่เหลือที่เวทีอักษะตอนนั้นเนี่ยเขาชุมนุมกันที่เวทีอักษะนะครับคุณประแสงอยู่ที่นั่นเวลา 16.30 น.ทหารนัดพร้อมจับตัวพวกเรายัดใส่รถฮัมวี่ส่งไปแยกขังเดี่ยวคุกทหารนครปฐมครบ7 วันตามกฎอัยการศึกจึงปล่อยตัวให้เอกสารจันไรนี้มา นี่แหละลักษณะประแสงก็ถึงที่เลยถึงที่ถึงลูกทุกคนให้เอกสารจันไรนี่มา10 ปีแล้วพวกเราก็วัยชราแล้วสังหรณ์ใจว่าอาจไม่ใช่การถูกขังคุกทหารฟรีครั้งสุดท้ายเพราะดูการเมืองมันบัดซบชอบกลช่วยพูดแทนทีซะประแสงไงเป็นเอกสารที่พอจับตัวเสร็จมันก็ปล่อย7 วันต้องสัญญานะออกไปแล้วห้ามพูดการเมืองนะห้ามพูดโจมตีคสช.นะไม่งั้นจะจัดการอีกนี่คือประวัติบุคคลที่ถูกควบคุมตัวให้เอกสารนี้มาแต่ผมไม่ได้รับนะครับเพราะผมไม่ยอมสยบมันเลยเอาอย่างนี้กันแล้วกันนะครับนี่คือวันนี้เรามาพูดถึงทิศทางของการรัฐประหารของอยุธ10 ปีจริงๆแล้วมันทำต่อเนื่องตั้งแต่รัฐประหารปี49นั่นแหละไอ้ยุทธมันก็เป็นนายทหารแต่ยังไม่ได้เป็นผบ.ทบ.มันก็เป็นคณะก่อการทำรัฐประหารเป็นลูกน้องไอ้บังโดยตำแหน่งหน้าที่แล้วเราจึงต้องบอกว่าการรัฐประหาร19 กันยา 49กับ
57ของอยุธเนี่ยมันต่อเชื่อมกันระหว่างการต่อเชื่อมกันมันก็สร้างความวิบัติชิบหายให้แก่ประเทศชาติโดยการก่อจลาจลนั่นเองไงครับที่เรียกว่าเสียของแล้วท่านดูนะครับบรรยากาศคล้ายๆกับวันนี้แต่สถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปมันจะต้องทำลายนายกก่อนนะฮะนี่ข่าว22 พฤษภาคม 67 10 ปีคสช.ก่อรัฐประหารรัฐบาลเลือกตั้งนี่ข่าวลงกันทั้งนั้นวันนี้เขาสรุปกันหมดนะครับในประเทศไทยปรากฏว่าย้อนหลังกลับไปนิดหนึ่งสั้นๆว่าก่อนมารัฐประหารเนี่ยมันก็ใช้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับทำให้นายกยุติหน้าที่ก่อนแล้วก็ให้คุณรักษาการแทนคุณทำนิวัฒน์ทำรงบุญทรงไพศาลรักษาการแทนให้อ่อนแรงลงเห็นไหมฮะและต่อไปก็จัดการยึดอำนาจดังนั้นวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็รับเรื่องพิจารณาทั้งที่คุณพิชิตลาออกแล้วจากรัฐมนตรีแต่ก็ยังให้ศาลเนี่ยยังรับพิจารณาเรื่องนี้จะเอาผิดคุณเศรษฐาอีกถ้าวิเคราะห์วันนี้นะผมว่าไม่ใช่คือเพราะเรามองการรัฐประหารในปี49นั้นกับปี57นั้นเนี่ยตอนปี57เป็นเชื่อมต่อกันเนี่ยมันเป็นการเมืองปลายรัชกาลที่9ปัญหาใหญ่ที่ต้องพูดความจริงแต่นักวิชาการไม่พูดกันวันนั้นปัญหาความขัดแย้งของการสืบสันตติวงศ์ว่าจะเป็นสมเด็จพระบรมหรือสมเด็จพระเทพยังไม่แน่ความขัดแย้งในวังมีมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวตรงที่ว่าคุณเปรมเนี่ยรับออเดอร์จากในหลวงรัชกาลที่9เป็นความลับพิเศษที่จะต้องหนุนให้พระเทพขึ้นมาเป็นกษัตริย์แต่ว่าการกระทำของเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันจบลงด้วยอีกแบบหนึ่งเพราะว่ากำลังทหารยันกันอยู่แล้วมันมีหลายอย่างแล้วหลักฐานที่ยืนยันก็คือคุณเปรมในช่วงระยะเวลาที่แกเป็นนายกรัฐมนตรีจนถึงเป็นประธานองคมนตรีเนี่ยแกหนุนพระเทพให้มีฐานทางทหารตั้งแต่อัญเชิญไปเป็นพระอาจารย์จปล.เห็นไหมครับนั่นแหละดังนั้นไอ้ความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยมันยังมีอยู่ยังไม่จบคือถ้าเราไม่พูดกันถึงอย่างนี้เนี่ยมันจะทำความเข้าใจนี้ไม่ได้เลยผมเอาแค่นี้ก่อนนะครับแต่ขอให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีข้อมูลเช่นนี้แล้วไม่ใช่ว่าผมพูดคนเดียวนะไม่ใช่ไปนั่งเทียนนะครูบาอาจารย์ในมหาลัยก็รู้แต่พูดกันไม่ได้ในประเทศไทยเท่านั้นเรามาดูอารมณ์ของการรัฐประหารเมื่อปี50 ปีถือว่าเป็นครั้งสำคัญที่สุดครับได้ส่งผลสะเทือนความแตกแยกในบ้านเมืองอย่างหนักที่สุดดูได้จากการลี้ภัยทางการเมืองของไทยนั้นก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ปี57นั้นการลี้ภัยมีครั้งเดียวห่างกันตั้งหลาย10 ปีตั้งแต่ปี92กบฏวังหลวงตั้งแต่สมัยท่านปรีดีเนี่ย92โดยประมาณนี้นะ92 02 12 22 32 42 52เนี่ย50-60 ปีครับที่ความรุนแรงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแม้ว่ายังมีการรัฐประหารอยู่แต่การห้ำหั่นขับ
ลงไล่ประหารกันเนี่ยมันไม่มากแต่ไอ้ยุทธเนี่ยมาทำอีกทีหนึ่งปี57เนี่ยด้วยการใช้อำนาจอย่างเต็มที่เนี่ยนะครับก็เลยทำให้บ้านเมืองแตกอีกก็เกิดการลี้ภัยมากที่สุดผู้ลี้ภัยคนหนึ่งที่วันนี้ตั้งหลักอยู่ฝรั่งเศสและผลของการลี้ภัยอย่างนี้ครับทำให้ข้อมูลข่าวสารในประเทศเนี่ยถูกเปิดปิดไม่ได้แล้วยิ่งโลกสมัยใหม่เป็นเช่นนี้ด้วยมีการสื่อสารก็จะพูดกันแล้วถ้าลองคิดดูกันแล้วก็เราจนถึงวันนี้เรายังไม่หาทางปรองดองกันเนี่ยสถาบันกษัตริย์จะอยู่มั่นคงได้อย่างไงผมถามหน่อยบ้านเมืองมันจะยุติกันได้อย่างไงไม่มีทางแล้วครับท่านหนึ่งครับอาจารย์จรัญครับอาจารย์จรัญเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศสท่านก็โพสต์โอกาส10 ปีท่านบอก10 ปีรัฐประหารคสช.นำโดยประยุทธ์จันทร์โอชาที่สถาปนาระบบเผด็จการทหารหยุดประชาธิปไตยลากประเทศไทยถอยหลังไปทุกด้านฟื้นฟูระบบกษัตริย์กลับมาเหมือนสมบูรณาญาสิทธิราชย์ผมเป็นเหยื่อของการรัฐประหารครั้งนี้ต้องมาลี้ภัยฝรั่งเศสเดือนหน้าก็ครบ10 ปีผมเหยื่อของรัฐประหารครั้งนี้ผมเป็นเหยื่อของรัฐประหารครั้งนี้นะครับขอประนามสาปแช่งผู้สั่งผู้ทำและผู้สนับสนุนจงพินาศแล้วก็อาจารย์จรัญก็ไล่ยาวนี่นะครับในรายละเอียดแม่เห็นแล้วก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะท่านอาจารย์จรัญนั่งเดียวดายแต่จริงๆก็มีความสุขดีท่านที่ผมรู้นั่งรถไฟจากตูรินดื่มไวน์ไปมิลานในวันที่10 ปีรัฐประหารคสช.เป็นเหตุให้ต้องมาอยู่ยุโรปเป็นพลเมืองฝรั่งเศสไปแล้วแหมไม่ห่างแก้วไวน์เลยก็คงมีความสุขสบายดีคือเสร็จจากงานบ้านท่านปรีดีครับที่ฝรั่งเศสก็พบผู้คนนี่มีลูกสาวท่านปรีดีอยู่ที่นั่นด้วยนะครับหลายๆคนที่ผมรายงานท่านไปแล้วอาจารย์ชำนาญจันเรืองนี่แม่ก็ไปด้วยนี่จากก้าวไกลเนี่ยนะมีเพื่อนๆหลายคนไปร่วมงานครับแล้วก็เลยถือโอกาสเที่ยวกันปรากฏว่าการสัมมนาในประเทศไทยขณะนี้อาจารย์คนที่จะวิจารณ์ได้ดีที่สุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกท่านว่าเป็นใครคือไม่มีทางที่จะรู้ความจริงกันเพราะว่าในประเทศไทยมันพูดไม่ได้10 ปีรัฐประหารการเปลี่ยนผ่านที่ยังไม่จบพูดได้แค่อนาคตมองกันนะครับกับเหตุการณ์ปัจจุบันนี่ก็ไอรอเขาก็มีการจัดสัมมนานะครับสื่อมวลชนต่างๆเขาก็วิเคราะห์กันเรื่องเพื่อไทยกับก้าวไกลจะต้านการรัฐประหารครั้งใหม่กันอย่างไรแล้วปีนี้กระจายไปต่างประเทศเหตุการณ์รัฐประหารของอยุธเนี่ยแหละครับมันทำงามหน้ามากนี่คือข่าวพิธาไปพูดเรื่องนี้ที่เกาหลีครับเกาหลีมีการประชุมสัมมนากันด้วยเรื่องนี้นี่เป็นข่าวจากกรุงเทพธุรกิจพิธาบินเกาหลีใต้ถกประชาธิปไตยร่วมผู้นำระดับโลกในวันครบ10 ปีรัฐประหาร57ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเป็นบาดแผลสำคัญที่สุดโดยเฉพาะสิ่งที่อยุธกระทำเมื่อปี49นี่ก็หนักหนาสาหัสแต่แทนที่จะจบอยุธกระหน่ำซ้ำเข้าไปอีกมันก็บานทะโลกหมดนะครับบ้านเมืองวันนี้เสียหายทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละคนหนึ่งที่วิจารณ์ได้ดีครับแล้วก็ถือว่าเป็นไอดอลคนหนึ่งของ
คนรุ่นใหม่นะที่จะติดตามเรื่องข่าววังที่หรือว่าการเมืองที่เชื่อมโยงกับวังอาจารย์สมศักดิ์เจียมนะครับที่อยู่ที่ฝรั่งเศสวันนี้ท่านก็มีสุขภาพดีแต่ว่าก็อาจจะป่วยบ้างตามอายุไขเนี่ยท่านได้ลำดับเรื่องนี้ให้เราดูว่าสถานการณ์มันจะเป็นแบบไหนท่านบอกว่ารัฐประหารปี22พฤษภาปี 57คือรัฐประหารเพื่อสถาบันกษัตริย์ในภาวะที่กษัตริย์ภูมิพลกำลังอ่อนแรงใกล้สวรรคตและภาวะการเมืองไม่สงบนักการเมืองที่อาศัยกำลังเลือกตั้งยังคงพยายามกลับมามีอำนาจเต็มที่ก็แน่นอนครับในช่วงนั้นก็กลับมาแล้วเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์นั่นนะครับนักการเมืองที่อิงอยู่กับทหารก็ไม่สามารถจะแย่งอำนาจได้ทหารจึงตัดบทยึดอำนาจเสียเองเพื่อให้การเปลี่ยนราชการเป็นไปโดยราบรื่นและสร้างการเมืองที่มีกษัตริย์นำมีทหารเป็นกำลังหลักมั่นคง10 ปีที่ผ่านไปทหารภายใต้กษัตริย์วชิราลงกรณ์ยังคงครองอำนาจอยู่แต่มีพลังใหม่ที่อาศัยคนรุ่นใหม่เป็นรากฐานก่อตัวขึ้นปฏิเสธที่จะยอมรับอำนาจนำของกษัตริย์อีกต่อไปนักการเมืองรุ่นเก่าและนักการเมืองที่สูญเสียอำนาจไปได้ทำการตกลงกับกษัตริย์และทหารก่อเป็นพันธมิตรรักษากษัตริย์และให้โอกาสนักการเมืองที่เสียอำนาจเมื่อ10 ปีก่อนขึ้นมาบริหารอีกครั้งวชิราลงกรณ์บวกทหารบวกนักการเมืองเพื่อไทยกับพวกหวังจะรักษาอำนาจไว้ได้อีกอันนี้เป็นแนวคิดของอาจารย์สมศักดิ์นะครับเพราะอาจารย์สมศักดิ์เป็นนักวิชาการที่ค่อนข้างจะเถนตรงที่สุดดังนั้นท่านจะไม่มองกลยุทธ์มองเหตุการณ์ทางการเมืองเป็นกลยุทธ์เลยท่านมองว่าใช่อย่างนี้ถ้าอยากใช่อย่างนี้ดังนั้นนี่เป็นเพียงสั้นๆของการประเมินวิเคราะห์สถานการณ์การรัฐประหาร10 ปีที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยอาจารย์ก็มองว่าไม่มีหนทางอื่นแล้วซึ่งผมคิดว่าอันนี้ด้วยความเคารพผมว่ายังไม่เห็นด้วยผมว่าสถานการณ์จริงที่เราจะต้องวิเคราะห์ก็คือต้องวิเคราะห์ความอ่อนแอของวังที่เกิดขึ้นด้วยปัญหาสุขภาพของรัชกาลที่10จะต้องนำมาประกอบด้วยปัญหาองค์รัชทายาทที่ยังไม่สามารถจะตั้งรัชทายาทได้ขณะนี้ต้องเอามาพิจารณาด้วยปัญหาของพระองค์พาที่สิ้นพระชนม์แล้วและเกิดสุญญากาศที่จะมีองค์รัชทายาทที่ไม่สามารถจะประกาศได้ยังเป็นปัญหาความปั่นป่วนในวังดังนั้นสิ่งเหล่านี้นั้นน่ะมันจะต้องนำมาพิจารณาประกอบซึ่งวันนี้พวกฝ่ายขวาจัดก็รู้สภาพการจากผลการเลือกตั้งเมื่อ14 พฤษภาว่าฝ่ายขวาจัดนี่ทรุดโทรมลงไปเยอะมากนะครับและดูอนาคตไม่มีทางชนะแล้วด้วยนี่จะพูดกันจริงๆในการเลือกตั้งนะครับน่าจะไม่มีทางแล้วดังนั้นในภาวะการเช่นนี้เนี่ยการเมืองมันจะเปลี่ยนไปแล้วเราจะเห็นได้อันหนึ่งคือความหมดอะไรตายอยากของขวาพวกขวาจัดที่สะท้อนออกไอ้ยุทธมันไม่พูดไอ้ป้อมมันไม่พูดแต่คนบางคนเก็บอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ คนนี้ครับอ
อาจารย์เสรีนะครับ คุณเสรีวงศ์มนทาผมจะเอาลองอ่านหนังสือพิมพ์ที่ไทยโพสต์เอามาลงในวันที่23นะครับให้ท่านดูวันนี้ละดร.เสรีวงศ์มนทานักวิชาการด้านการตลาดและการสื่อสารโพสต์เฟซบุ๊กว่าท่านดูนะฮะข้อความเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าความหมดอะไรตายอยากของฝ่ายขวากำลังเป็นอย่างมากจนหาทางที่จะกลับมามีอำนาจใหม่ไม่ได้จึงสร้างกระแสความปั่นป่วนเพื่อให้เกิดการรัฐประหารใหม่ซึ่งก็เป็นภาวะการที่ยากลำบากที่วังเองก็เจอสภาพปัญหาของวิกฤตเศรษฐกิจและปัญหาของความปั่นป่วนในประเทศที่สุดหนักเรื่องอย่างนี้อาจารย์สมศักดิ์ไม่ได้ให้รายละเอียดผมก็เลยเอาเรื่องของคุณสมศักดิ์มาเล่าให้ท่านฟังเป็นการเกริ่นนำแล้วท่านดูข้อเท็จจริงอารมณ์ของฝ่ายขวาอย่างคุณเสรีที่เป็นตัวแทนคนหนึ่งทีเดียวเนี่ยนะครับแกบอกว่าแกโพสต์ไว้เมื่อวันที่22พฤษภาดร.เสรีวงศ์มนทานักวิชาการด้านการตลาดและการสื่อสารโพสต์เฟซบุ๊กว่าชั่วช้าสามัญโง่งี่เง่าซ้ำซากเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ชาตินี่สะท้อนความอะไรแต่อยากหมดอะไรแต่อยากแกแล้วเนี่ยหลงไหลตัวบุคคลไม่สนใจคุณสมบัติบ้าไปตามกระแสแฟชั่นประชาธิปไตยไร้จรรยาบรรณในการทำงานอวยแต่คนชั่ว คือฝ่ายประชาธิปไตยนี่เป็นคนชั่วสำหรับคุณเสรีแกก็ไม่รู้จะทำไงแกก็ด่าเงี้ยใช้ความรู้และความเป็นนักวิชาการบิดเบือนข้อเท็จจริงใช้วาทกรรมหลอกคนให้เชื่อเดี๋ยวท่านดูตอนสุดท้ายนะตอนสุดท้ายแกว่ายังไงเนี่ยแกว่าพวกฝ่ายขวาบอกเป็นดาราหิวแสงแสดงตนเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำร้ายประเทศไทยทำลายชาติคือฝ่ายประชาธิปไตยชนะนี่ทำลายชาติหมดอ่ะฟังนะนักการเมืองชั่วไม่น่ากลัวเท่าประชาชนโง่ด่าประชาชนแล้วตอนนี้ นักการเมืองชั่วไม่น่ากลัวเท่าประชาชนโง่และเห็นแก่ตัวเลือกนักการเมืองชั่วนักการเมืองขี้โกงครั้งแล้วครั้งเล่าคือคนนักการเมืองที่ชนะนี่ถ้าไม่ใช่พวกแกที่ขี้โกงหมดดังนั้นวันนี้ท่านเห็นแล้วนะครับความหมดอะไรใจอยากของฝ่ายขวานี่มันหนักหนาสาหัสนะนี่เล่นด่าประชาชนแล้วอ่ะนี่แหละครับคือสถานการณ์จริงท่านลองฟังข้อมูลของผมแล้วเอาไปประกอบกับนักวิชาการต่อเชื่อมกันดูครับที่เขาอภิปรายกันในเมืองไทยวันนี้นะครับแล้วท่านจะมีความเข้าใจมากขึ้นเอาละครับวันนี้ผมเริ่มต้นจากเรื่อง10 ปีการรัฐประหารวันนี้เรามาดูหนังสือพิมพ์ลงข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งวันพฤหัสมันก็จะมีสีสันที่เชื่อมกับสถานการณ์ที่ผมบอกท่านได้มาดูมติชนครับหนังสือพิมพ์ทุกฉบับวันนี้เป็นไฟบังคับเข้มข้นยิ่งกว่ารัชกาลที่9คือในรัชกาลที่10ข่าวในหลวงในงานพิธีต่างๆที่ท่านออกงานนั้นจะต้องเป็นไฟบังคับต้องพาดหัวตัวใหญ่อยู่ข้างบนนะครับอยู่ส่วนบนสุดอย่างน้อยที่สุดก็ต้องเป็นรูปใหญ่ๆอยู่ด้านขวาในหลวงราชินีทรงเวียนเทียนในวันมาฆบูชามีทุกฉบับเหมือนกันหมดอันนี้ผมไม่ต้องบอกเลยเพราะมันเป็นแบบพิธีแต่บอกให้รู้ถึงอำนาจเราเห็นหนังสือพิมพ์นี่เรารู้เลยว่าอำนาจรัฐจริงๆวันนี้เป็นอย่างไรมาดูข่าว
ทางการเมืองมติชนเป็นข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองลงเรื่องศาลนี่ไงครับระทึกศาลชี้วันนี้ลุ้นคดี40 สวร้องสอยนายกกับพิชิตนี่คือความไร้เสถียรภาพของรัฐบาลประเทศไทยไม่ว่ารัฐบาลไหนยกเว้นแต่รัฐบาลยึดอำนาจเท่านั้นเองเผด็จการเท่านั้นเองเพราะโครงสร้างที่ถูกจัดขึ้นอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยหรือว่าองค์กรอิสระอื่นๆที่เรารู้เนี่ยไอ้นี่แหละเป็นกลไกสำคัญที่สุดที่มันสร้างหลอกลวงประชาชนว่าเป็นความชอบธรรมโดยให้ตัวแทนของประชาชนมาจากการเลือกตั้งแต่มันเริ่มต้นไอ้สวที่ไม่ได้เลือกตั้งนั่นนะแต่ตอนนี้มันสร้างระบบสวให้เลือกตั้งดังนั้นถ้าฝ่ายประชาธิปไตยไม่สามัคคีกันนะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองได้เลยนี่คือกับดักที่มันวางไว้ศาลรัฐธรรมนูญก็จะทำหน้าที่อย่างเนี้ยถ้าท่านยังบอกดีใจกับศาลรัฐธรรมนูญที่เล่นงานเศรษฐาโดยเฉพาะฝ่ายประชาธิปไตยถ้ายังรู้สึกอย่างนั้นต้องไปตรวจสอบความคิดท่านใหม่นะว่าท่านเข้าใจการเมืองหรือแนวทางการต่อสู้กับเผด็จการได้ชัดเจนหรือเปล่าดังนั้นเรื่องอย่างนี้จึงก่อสถานการณ์นะครับเช่นเดียวกันครับผมเอาข่าวการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยกับเอาข่าวการเมืองจากหน้าหนึ่งของเผด็จการเต็มๆคือไทยโพสต์มาวางประกบกันพาดหัวไปยังไงครับเศรษฐาคอพาดเขียงเลย แต่วันนี้คำวินิจฉัยออกมาแล้ว6-3เนี่ยผมเข้าใจว่าเศรษฐาไม่มีปัญหาแล้วครับแต่การเมืองวันนี้มันบอกให้เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญผู้รับคำสั่งมาเนี่ยยังไม่ต้องการให้รัฐบาลเศรษฐานี่เลิงล่าแข็งแรงเมื่อไม่แข็งแรงภาวะผวังก็แน่นอนครับต่างประเทศเขาก็มองเห็นคือคุณได้รับอำนาจจากประชาชนมาแล้วแต่คุณบริหารไม่ได้อีกนะครับหรือบริหารได้แต่ก็ต้องระมัดระวังเขาก็รู้ว่าคุณไม่ได้มีอำนาจจริงในโครงสร้างอย่างนี้นี่คือผลกรรมมันจะตกกับประชาชนเข้าใจนะครับหนังสือพิมพ์เผด็จการอีกฉบับหนึ่งครับแนวหน้าเช่นเดียวกันประชาธิปัตย์คปท.นักวิชาการแห่ฟันธงเศรษฐาส่อไม่รอดแต่ผมว่ารอดนะวันนี้ก็เลยออกมาแบบครึ่งไอ้จะปล่อยไปเลยก็กระไรอยู่ดึงไว้ก่อนไว้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญอย่าเพิ่งให้มันมีอำนาจเต็มนะดึงไว้ก่อนแต่ไม่ต้องพักหน้าที่ทำงานต่อไปเห็นหรือยังฮะมาดูกรุงเทพธุรกิจหรือค่ายเนชั่นเช่นเดียวกันครับมองในทางวันนี้ค่ายเนชั่นจริงๆเนี่ยกระเดียดไปทางเผด็จการมากนะเพียงแต่ผมมองว่าเขาเล่นข่าวขายหัวข่าวแต่ว่าดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับล้มกระดานทักษิณภาค2จับสัญญาณกลุ่มอนุรักษ์นิยมปลุกกระแสสร้างเงื่อนไขต่อต้านนี่ปลุกกระแสเขาก็มาลงข่าวเรื่องการรัฐประหารนี่ไม่ใช่รัฐประหาร10 ปีนะกำลังปั่นกระแสให้มีรัฐประหารใหม่นี่พาดหัวกันอย่างนี้ครับนี่คือเครือเนชั่นกรุงเทพธุรกิจการเมืองเรื่องของศาลก็ลงด้วยนะครับผู้จัดการลุ้นศาลชี้ชะตารับไม่รับไต่สวนเศรษฐานี่มันชัดเจนแล้วส่วนใครจะวิเคราะห์ยังไงก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราวันเสาร์เนี่ยเราอาจจะมาระดมความคิดกันอีกทีหนึ่งนี่ครับในกรุงเทพธุรกิจที่ผมเรียนท่านไปแล้วนะฮะคือไม่เพียงแต่ปั่นกระแสเรื่องเศรษฐาที่จะศาลรัฐธรรมนูญจะเล่นงาน
ยังปั่นกระแสเรื่องล้มกระดานทักษิณภาค 2คือรัฐประหารใหม่ส่วนหน้าเศรษฐกิจรู้ทั้งรู้นะครับนี่คือความจริงหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันเนี่ยของกรุงเทพธุรกิจเนี่ยหน้าหลังนี่ฟาดรัฐบาลเต็มๆแล้วไม่รู้เลยไอ้ที่มึงฟาดอย่างนั้นเนี่ยเป็นยังไงครับดูหน้าหนึ่งดิเศรษฐกิจไทยโตลังท้ายอาเซียนครับ GDP โตแค่ 1.5 เท่านั้นท่านเห็นหรือยังมันไม่ใช่เรื่องว่ารัฐบาลไม่มีฝีมือนะแต่ว่าถูกการขัดขวางทั้งกระบวนไม่มีเสถียรภาพโดยเฉพาะวางนโยบายเรื่องเงินดิจิตอลกูก็ขวางแม่งทุกเรื่องนี่ไง ผมว่ายังอีกยากประเทศไทยนะครับแล้วก็ผมก็ดูสถานการณ์ก่อนกันแล้วกันที่จะกระพบเพ่นแขไปเนี่ยดูที่จะไปยังไงถ้าเจอรัฐประหารอีกรอบก็คงจะต้องรีบแจ้นแหละครับแต่ผมอยู่ตรงนี้ปักหลักสู้อยู่คนที่วิเคราะห์ในลักษณะนี้มีเยอะมากผมไม่เอาไอ้พวกกูเลอะมาพูดนะไม่ว่าจะเป็นไพศาลพืชมงคลไอ้จตุพรพรหมพันธ์เพราะว่ากระแสการเมืองมันเป็นอย่างนี้มันก็ปั่นข่าวกันได้ตลอดสิครับศาลรัฐธรรมนูญรู้ไหมว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่ขณะนี้คนที่มีอำนาจนี่รู้ไหมหรือว่ารู้แต่กูก็ไม่อยากให้มึงมีอำนาจไงกูก็ยังคอยดึงเอาเชือกผูกคอผูกขาไว้ก็รอดูอีกทีครับวันที่29พฤษภาคดี112ทักษิณจะเป็นยังไงตรงนั้นน่ะจะทำให้เรารู้มากขึ้นว่าทิศทางการเมืองมันจะเป็นยังไงปรากฏว่าโทรทัศน์ PPTV เสโหน่ง พลโทพงศกรก็ชอบกันท่านก็มองก็ท่านแบบนี้บอกแฉเบื้องลึกเกมดันอุ้งอิงเป็นตัวประกันบีบทักษิณให้อยู่ในกรอบวิเคราะห์กันเลอะไปถึงขนาดนั้นครับนี่เป็นข่าวก่อนที่ศาลจะวิเคราะห์จะลงมติ6-3รับเรื่องแต่ไม่ต้องพักหน้าที่เพราะทุกคนตีความว่าศาลจะพักหน้าที่หมดก็ไม่ผิดครับเพราะว่าคนพวกนี้ก็รู้เพียงแต่ไม่พูดเรื่องวังกันเท่านั้นเองแต่ประเมินเพราะเป็นอย่างนี้มันก็ประเมินผิดประเมินถูกเลอะไปหมดเหมือนกันครับไม่มีใครประเมินได้ง่ายเพราะอำนาจวังนั้นเป็นเรื่องที่จับต้องได้ยากเพราะไม่มีการแสดงออกโดยชัดเจนต้องกล้าเปิดตาดูแล้ววิเคราะห์ดูแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะวิเคราะห์ถูกเสมอไปแต่ว่าเปิดทางให้วิเคราะห์เลอะเทอะเนี่ยเยอะมากที่เป็นผลร้ายต่อการบริหารงานภาครัฐของรัฐบาลนี่เยอะมากนะครับเนี่ยครับบอกโอกาสจับอุ้งอิงมาไว้ในที่เสี่ยงมาขึ้นแท่นไว้รอเพื่อจะบีบบังคับทักษิณคิดกันไปไกลฟังดูเหมือนจะมีเหตุผลแต่ว่าถูกหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ปันผลนี่แน่นอนนะครับมาดูหัวข่าวทั้งหมดนะครับในขณะเดียวกันบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมันจะมีเสถียรภาพได้ไงรัฐบาลคุณเศรษฐาวันนี้ยังไม่ได้กลับมั่งอยู่ญี่ปุ่นไปฝรั่งเศสไปอิตาลีแล้วก็บอกว่านิดปลื้มไม่จะไปปลื้มอะไรได้นิดปลื้ม2ผู้นำโลกมั่นใจไทยรัฐบาลเป็นประชาธิปไตยถ้าเกิดว่าไปเจรจาอย่างนี้แล้วก็ถูกรัฐประหารอีกเนี่ยแล้วคนทำรัฐประหารมันไม่แคร์อยู่แล้วเนี่ยนะบ้านเมืองเป็นยังไงเนี่ยผู้นำฝรั่งเศสผู้นำอิตาลีเขาจะคิดยังไงไอประเทศนี้กูเจรจาอยู่ดีๆยึดอำนาจซะแล้วนายกไปประชุมอยู่ที่ UN อย่างท่านทักษิณเนี่ยมันยึดอำนาจซะแล้วมันเสียหายต่อบ้านเมืองมากอันนี้ผมบอกท่านเท่านั้นเองนะครับเดลินิวเช้าวันนี้ครับสวก่อนที่จะมีมตินะของศาลรัฐธรรมนูญนะสวไขก๊อกรองประธานกรรมาธิการไอ้เจ้าไอ้แกนนำคนที่ร้องลาออกจากกรรมาธิการแล้วเลยครับ
สังเกตอันหนึ่งก็คือข่าวเดลินิวกับไทยรัฐนี่ไม่ให้ความสำคัญกับข่าวนี้กับข่าวเรื่องสารรัฐธรรมนูญก่อนเลยครับนอกนั้นเราแหมเก่งซ้ายเก่งขวาเก่งซ้ายเก่งขวาไม่จะด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบทั้งเดลินิวและก็ไทยรัฐไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยอย่างเช้าวันนี้ครับก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีมติเนี่ยไทยรัฐก็เมินเลยคงจะเบื่อกูเห็นแล้วบ้านนี้เมืองนี้ อันนี้ผมคิดเองนะนายกฟิตรัดฟ้าข้ามทวีปถกเวทีนิเคอิฟอรัมเอาเรื่องนายกไปถกกันแล้วกันส่วนข่าวเรื่องสารรัฐธรรมนูญก็โปรยหัวเล็กๆไปส่วนสยามรัฐไม่มีอะไรเลยครับขอโทษนะคนทำสยามรัฐวันนี้ไม่ได้มีข่าวประเด็นสำคัญที่ได้รับความสนใจเลยนะครับไล่เซอร์ไพรส์ถกครม.เศรษฐกิจมหาดไทยปรับระบบสมัครสวผมยังงงอยู่นะการปรับระบบสมัครสวนี่เป็นหน้าที่อำนาจของกกต.ทำไมปลัดมหาดไทยมาเกี่ยวอะไรด้วยเอาละไม่เป็นไรครับ